ก็จะเป็นการแสดงเชิงพระเกียรติเน้นความเป็นไทยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นการแสดงพื้นบ้าน8ชุดการแสดงนะครับอย่างเช่นกลองยาวหัวโตการขับซอมีการแสดงวงลางการแสดงกลองเงินนะครับม้ากั้นกล้วยหมากหลุมเดินกะลาเดินขาถกเถกหลายๆอย่างนี่เป็นเหมือนการเล่นพื้นบ้านซึ่งหาชมได้ยากมากแล้วนะค่ะถือเป็นการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยนะคะซึ่งเป็นหนึ่งงานที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนั้นส่งเสริมให้คนไทยนั้นอนุรักษ์การแสดงต่างๆที่เป็นความเป็นไทยด้วยนะคะคุณผู้ชมจะเห็นฉากหลังของการแสดงพลุนั้นเป็นสะพานพระราม8นะครับซึ่งการจุดพลุที่บอกไปนะครับแบ่งเป็น2พื้นที่ก็คือพลุสายธาราก็จะจุดที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงกับอีกบริเวณหนึ่งอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับระหว่างสะพานพระปิ่นเกล้ากับสะพานพระราม8อย่างที่ได้เห็นจากภาพนะครับที่ทางท้องสนามหลวงนะฮะส่วนในต่างจังหวัดเองตอนนี้ก็จุดพลุไปพร้อมๆกันเช่นกันนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นมีจังหวัดสงขลาและก็พิจิตรในตอนนี้นะฮะเรียกว่าตอนนี้ท้องฟ้านั้นสว่างไสวไปด้วยความสวยสดงดงามของพลุต่างๆที่นำมาจุดเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะในปีนี้ไทยเราได้จัดกิจกรรมเพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ7 รอบพระชนมพรรษาเนี่ยกิจกรรมหนึ่งที่ได้รับความนิยมและก็ได้รับความสนใจและตื่นตัวกันมากนะครับก็คือเรื่องของกิจกรรมการอนุรักษ์ศิลปะหัตถกรรมผ้าไทยต่างๆนะที่ตอนนี้หลายๆคนนิยมที่จะใส่ผ้าไทยใช่ค่ะเพราะว่าถือเป็นพระราชกรณียกิจด้านหนึ่งของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในการอนุรักษ์งานหัตถศิลป์เพื่อที่จะส่งเสริมอาชีพของประสบกรณิกรชาวไทยนะครับรวมทั้งเป็นการเสริมรายได้นะครับหลังจากที่ได้มีอาชีพทำนาทำไร่นะฮะซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนั้นพระองค์ท่านทรงสนพระทัยในอาชีพของสตรีในแต่ละท้องถิ่นอย่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นก็พระองค์ท่านทรงเห็นว่าแต่ละท้องถิ่นมีวัฒนธรรมดั้งเดิมที่ดีงามสตรีนั้นยังรักษาเอาไว้อยู่ก็คือการทอผ้าต่างๆอย่างเช่นการทอผ้ามัดหมี่ในครัวเรือนนะครับทรงมีพระราชดำริว่าสามารถที่จะยึดเป็นอาชีพเสริมให้กับครอบครัวได้ก็เป็นพระราชดำริในการสร้างงานให้กับราษฎรโดยใช้แรงงานอยู่ภายในบ้านนะครับซึ่งก็ได้รับความสนใจจนต่อมานั้นก็ขยายขึ้นเป็นพระราชกรณียกิจด้านการสนับสนุนและส่งเสริมอาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมหัตถกรรมการทอผ้าไหมแก่ราษฎรทั่วทุกภาคของประเทศเลยก็ทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงไหมการทอผ้าไหมนั้นเป็นอาชีพที่ยั่งยืนแล้วก็มีรายได้สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้เลี้ยงครอบครัวได้นะครับแล้วก็ยังส่งเสริมการผลิตผ้าไหมของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพด้วยนอกจากผ้าไหมมัดหมี่แล้วก็ยังมีอย่างการทอผ้าไหมแพรวาผ้าไหมหางกระรอกนะครับผ้าไหมลายลูกแก้วผ้าจดไหมเป็นต้นนะครับค่ะและในช่วงนี้นะคะหลายหน่วยงานได้จัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะอย่างเช่นมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะได้จัดนิทรรศการจากขุนเขาสู่ศิลปาชีพนะคะเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จถลิงถวัลยราชสมบัติครบ70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 ค่ะการนิทรรศการครั้งนี้นะคะก็จัดขึ้นที่หอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะบริเวณเชิงสะพานผ่านฟ้าลีลาศตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 11 ตุลาคม 2559 คุณผู้ชมสามารถไปชมศิลปะบนผืนผ้าที่แสดงถึงวิถีชีวิตของชาวเขา6 เผ่าจัดแสดงในลักษณะศิลปกรรมสื่อผสมร่วมสมัยที่น่าสนใจมากทีเดียวค่ะ
หลังจากนี้คุณผู้ชมยังมีเวลานะครับจนถึง5 ทุ่มครึ่งนะครับพรุ่งนี้เป็นวันหยุดสามารถเดินทางไปยังท้องสนามหลวงได้เพื่อที่จะชมการแสดงที่เวทีใหญ่นะครับมีอีกหลายการแสดงอย่างที่ได้แนะนำไปนะครับค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของการถ่ายทอดสดพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่เวทีกลางมณฑลพิธีท้องสนามหลวงก็หมดลงแล้วนะคะวันนี้คุณธีรวัตรพึ่งทองและดิฉันเกียรติยาทวิพัฒน์รวมทั้งโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยต้องขอบพระคุณ